ครับ พี่น้อง FC ก็เรามาต่อกันอีก เรือลำที่ 8 ของอำเภออะไรก็มาดูด้วยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ลอยลำเข้ามาจะใกล้ๆ กับแอดมินอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนขึ้นมา เป็นของอำเภอท่าอุเทนพี่น้อง อำเภอท่าอุเทนเป็นเรือลำที่ 8 ของในค่ำคืนนี้ ตอนนี้ก็อยู่กลางแม่น้ำโขง เรือลำที่ 8 ของอำเภอท่าอุเทนครับ ก็สวยงามตระการตา